กฎหมายที่จะต้องรู้ก่อนการมั่นหมายใครที่จะเป็นคู่สัญญามั่นได้บ้างคู่สัญญามั่นจะต้องเป็นชายและหญิงที่มีอายุครบ17 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและจะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาของทั้งสองฝ่ายหรือผู้กระทำการแทนในฐานะบิดามารดาถ้ามีอายุน้อยกว่า17 ปีการมั่นจะมีผลเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1435 หรือถ้าไม่ได้รับความยินยอมการมั่นจะถูกเพิกถอนได้สัญญาเป็นโมฆะเท่ากับสัญญาไม่มีผลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1436 ถ้ามีอายุ 17 ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน 20 ปีถ้าผู้เยาว์จะทำการมั่นต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อนก็คือ 1. บิดาและมารดาที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งต้องเป็นบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมาย 2. บิดาหรือมารดาที่ยังมีชีวิตอยู่หรือมีอำนาจปกครอง 3. ผู้รับบุตรบุญธรรมที่ต้องจดทะเบียนรับรองแล้ว 4. ผู้ปกครองที่ศาลแต่งตั้งถ้าการมั่นไม่ได้รับความยินยอมสัญญามั่นจะมีผลเป็นโมฆิยะผู้แทนโดยชอบธรรมจะบอกยกเลิกหรือรับรองให้สมบูรณ์ก็ได้ยกตัวอย่างเช่น A อายุ 16 ปีบริบูรณ์ B อายุ 16 ปีบริบูรณ์ได้ทำการมั่นกันโดยได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมทั้งสองฝ่ายการมั่นนี้จะมีผลเป็นโมฆะถึงแม้จะได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมแล้วก็จะต้องมีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ก่อนของมั่นเป็นของใครของมั่นคือทรัพย์สินที่ฝ่ายชายมอบให้แก่หญิงคู่มั่นเพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับฝ่ายหญิงในอนาคตของมั่นจะต้องส่งมอบขณะทำการมั่นให้ก่อนหรือให้หลังไม่ถือว่าเป็นของมั่นและจะต้องให้ก่อนการสมรสเท่านั้นเมื่อมั่นแล้วของมั่นกรรมสิทธิ์จะตกเป็นของหญิงคู่มั่นไม่ใช่ของฝ่ายหญิงฝ่ายชายจะมอบของมั่นให้หญิง2 วิธีก็คือ 1. การส่งมอบสังหาริมทรัพย์ 2. การโอนอสังหาริมทรัพย์ซึ่งการโอนอสังหาริมทรัพย์จะต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์จะต้องเสร็จก่อนการจดทะเบียนสมรสการมั่นที่ไม่มีของมั่นเท่ากับไม่มีการมั่นเกิดขึ้นและการมั่นจะต้องเป็นทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 138 ทำอย่างอื่นให้เป็นหลักฐานแทนการมั่นไม่ได้สินสอดจะเป็นของใครสินสอดจะได้อีกอย่างหนึ่งว่าค่าน้ำนมหรือว่าค่าตัวลูกสาวสินสอดเป็นทรัพย์สินของฝ่ายชายที่มอบให้แก่บิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมหรือผู้ปกครองของฝ่ายหญิงเพื่อตอบแทนที่ให้หญิงยอมสมรสด้วยบุคคลอื่นนอกจากนี้จะไม่มีสิทธิ์เรียกสินสอดและหญิงเองก็ไม่มีสิทธิ์เรียกสินสอดนั้นจะต้องมีการตกลงก่อนการสมรสเท่านั้นจะมอบให้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องมอบให้ในวันที่ทำสัญญามั่นแบบในกรณีของมั่นเมื่อมอบให้แล้วสินสอดจะตกเป็นสิทธิ์ของบิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมหรือว่าผู้ปกครองของฝ่ายหญิงทรัพย์สินที่ได้หลังการสมรสทั้งสองฝ่ายจะเป็นเจ้าของร่วมกันหากไม่มีการสมรสเพราะมีสาเหตุสำคัญที่เกิดแก่หญิงทำให้ฝ่ายชายไม่สมควรและไม่อาจสมรสกับหญิงได้หรือว่าพฤติการที่ฝ่ายหญิงจะต้องรับผิดชอบฝ่ายชายสามารถเรียกสินสอดคืนได้ผิดสัญญามั่นจะเป็นอย่างไรเมื่อมีการมั่นแล้วถ้าฝ่ายใดผิดสัญญามั่นอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์เรียกให้รับผิดใช้ค่าทดแทนได้ความเสียหายต่อร่างกายเช่นกอดจูบลูบคลำความเสียหายต่อชื่อเสียงเช่นได้รับความอับอายขายหน้าว่าเป็นม่ายขันหมากความเสียหายเนื่องจากการเตรียมการสมรสโดยสมแก่ฐานะความเสียหายต่ออาชีพหรือทางทำมาหาได้เช่นหญิงลาออกจากงานเพื่อเตรียมตัวเป็นแม่บ้านฝ่ายหญิงผิดสัญญามั่นให้คืนของมั่นแก่ฝ่ายชายแต่หากฝ่ายชายผิดสัญญามั่นหญิงไม่ต้องคืนของมั่นการเรียกคืนของมั่นให้มาเป็นเงินเหลือเงินเท่าไหร่ให้คืนเท่านั้นให้เป็นเงินแต่นำเงินไปซื้อทรัพย์สินอื่นแล้วซื้ออะไรมาให้คืนอย่างนั้นให้ทรัพย์สินอื่นที่ไม่ใช่ตัวเงินคืนทรัพย์สินนั้นตามสภาพที่เป็นอยู่ขณะเรียกคืนให้ทรัพย์สินที่ออกดอกผลได้คืนแค่ตัวแม่ทรัพย์เท่านั้นข้อสำคัญชายเรียกคืนของมั่นหญิงไม่คืนเท่ากับหญิงมีเจตนาทุจริตชายมีสิทธิ์เรียกดอกเบี้ยได้สมัครใจเลิกกันหญิงต้องคืนของมั่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายหญิงไม่ต้องคืนของมั่นการสิ้นสุดของการมั่นสามารถบอกเลิก
เช่น การพูดว่าถอนมั่นกันเถอะ 1. โดยผลของกฎหมาย การตายก่อนสมรสต้องเป็นการตายธรรมดาเท่านั้น ไม่ต้องคืนของมั่นสินสอด รวมทั้งเรียกค่าทดแทนไม่ได้ การจดทะเบียนสมรส 2. โดยการบอกเลิกสัญญา มี 3 กรณี คู่สัญญามั่นฝ่ายหนึ่งบอกเลิกสัญญา เพราะมีเหตุสำคัญอันเกิดจากคู่มั่นอีกฝ่าย 1. ชายบอกเลิกสัญญาโดยมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิง เช่น หญิงเป็นบุคคลวิกลจริต หญิงเป็นโรคติดต่อร้ายแรง 2. หญิงบอกเลิกสัญญาโดยมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่ชาย เช่น ชายไร้สมรรถภาพ ชายร่วมประเวณีกับหญิงอื่น 3. คู่มั่นบอกเลิกสัญญาเพราะอีกฝ่ายกระทำชั่วอันร้ายแรง เช่น ชายติดสารเสพติด คู่มั่นฆ่าคนตาย ค่าทดแทนที่สามารถเรียกจากบุคคลอื่น บุคคลอื่นมาร่วมประเวณีกับคู่มั่นโดยคู่มั่นยินยอม ผู้ร่วมประเวณีควรรู้ว่าเขามั่นแล้ว สามารถเรียกค่าทดแทนได้ตามมาตรา 1445 ผู้ร่วมประเวณีไม่รู้ว่าเขามั่นแล้ว ไม่สามารถเรียกค่าทดแทนได้ตามมาตรา 1445 คู่มั่นอีกฝ่ายสามารถเรียกค่าทดแทนได้ตามมาตรา 1444